พาท่านผู้ชมไปพบกับการวันแม่ของเรานะครับซึ่งมีเราได้ภาพเก็บตกมาจากน้องๆที่ทีมศิษย์ละสามที่ทำไงนี่ครับนี่ไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะครับเดินหน้าไปอีกนะมันเงาตกไม่ใช่เรื่องซีเรียสนะครับท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้มีสิ่งที่ภาพภาพใจหรือว่ามีสิ่งที่เราอุตส่าห์ไปแอบจิ๊กมาท่านผู้ชมครับผมพูดไปท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับมันเป็นความจริงไปชมกันเลยเดินเข้ามาโอเคเอาเบาเลยเปิดว่าไงครับท่านผู้ชมสิ่งที่ท่านได้ชมไปเมื่อกี้นี่ทุกคนอาจไม่เชื่อนะครับว่าเราไปแอบเอามาจากไหนนะครับแต่จริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้ตรงใจแอบนั่งอันนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นความจริงที่เราควบคุมไม่ได้งั้นไปดูต่อเลยเดี๋ยวอันซีเทียร์ยิ่งก็มีไฟไหมบันทึกไฟเปิดมันบันทึกเลยบันทึกก็สุดยอดเลยออกลีลาว่าไงครับท่านผู้ชมมีอะไรเปล่าท่านผู้ชมมองหน้ายากนั่นประมาณว่าอย่างคิดดูที่พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนาคุณคิดจะช่วยเหลือคนจิตโพธิสัตว์มีโพธิจิตน้อยๆมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีการจะช่วยเหลือคนแต่ถ้าเราฝึกดีแล้วมันไม่ติดต่อโต้เป็นผู้ปราบที่ดีพระเขาว่าสาระเราให้ควรพิจารณาเราเพิ่งไปสวนป่าตูนฟังแล้วก่อนได้มองเพื่อนเป็นศัตรูเหมือนกับเขาจะมาดักผิดเพ่งโทษเราเห็นหรือยังกรรมดีที่เราทำอย่างนี้ถ้าเราไม่เห็นมันจะเวียนกลับไปเป็นเก่าคนโลกมีในโลกีเหมือนป้าเราได้ส่วนพระเจ้านี้ไล่มาทั้ง6 วันเดือน6 วันเดือนท่านมาถึง1 วันมีบ้างไหมไม่ต้องกินข้าว
ที่โกรธตอบคนที่เขาว่าเราคนที่โกรธทีหลังเนี่ยแย่บาปมากกว่าคือทำแบบนี้นะเพราะอะไรเพราะว่ากรรมก็มีผลอย่างที่ว่าเราลดละเราเคยกินดีอันนี้คือมาปฏิบัติธรรมก็ยังมาล้างสัญญาไม่น่าจะการเอาไว้น่าจะล้างไปเลยแต่อาจารย์พุทธพจน์เอาไว้นี่เป็นปัญญาพุทธพอกิเลสเข้ามาเอาปัญญาพุทธเข้าไปมหาปัญหากิเลสสีลังโลเกียนตามพวกนี้นะสีเป็นเรื่องในโลกโลกกรรมที่ใครมีสงสัยว่าเป็นกรรมทั้งทุกข์ทั้งสุขผลวิบากของทุกข์ที่ทำให้เราทุกข์หรือถูกกรรมตู่ทุกการเทศให้ฟังว่างานกิจจาวิการมากล่าวตู่เราในท่ามกลางพุทธบริษัทงานเทศถ้าย้อนไปว่าเราเคยทำบาปไปกล่าวตู่นะครับก็มีบ้างหนึ่งกล่าวตู่พระเจ้าพุทธเจ้ามีแต่เราเท่านั้นน้องหญิงรู้กันสองคนใช่ไหมคนอื่นไม่รู้หรอกสองคนเท่านั้นรู้นะแต่ทำไม่ทำจริงไม่จริงมากินแต่ในการเต้นไม้หลุดชาวบ้านรุมประชาธรรมอันนี้คือเรื่องของวิบากกรรมซึ่งกรรมดีไม่มีกรรมไม่ดีไม่มีโลกกายวานาที่ฟังสอบพร้อมสัญญาใจแล้วก็โลกอดีตที่เราผ่านมาเป็นยังไงเคยติดอะไรพวกเคยติดเหล้าบุหรี่ไม่โดนว่าก็มีโลกหน้าส่วนที่ดีก็เหมือนเดิมในส่วนที่ไม่ดีก็พัฒนาขึ้นปฏิบัติธรรมเราก็ไม่ได้กังวลในเรื่องของความตายแต่กังวลว่ากิเลสทำไมจะหมดกิเลสที่ยังไม่หมดทำไมจะหมดให้ได้กังวลอยู่ไม่ต้องไปลงทุนทำบาปทำชั่วอะไรมาแต่ถ้าเราส่วนโลกเก่าบางกิเลสบางตัวอย่างเรื่องกามเนี่ยโลกเก่านะไม่ใช่โลกใหม่มันก็ยังมารบกวนก็เรียกว่าสัญญาการสัญญาเหมือนว่าตาสีเลนิพุติยันติตัสมาสิลังโสทะเยนิพุติยันตินี่แหละเป็นยาพาหนะพาไปสู่นิพพานใจตั้งใหม่ถ้าจริงมันก็ต้องตั้งใจทำลมและลุกทุกครั้งที่เราลงวีรบุรุษผู้สง่างามมีนักปราชญ์ก็พูดไว้วีรบุรุษผู้สง่างามไม่ใช่ไม่ดูลมแต่ก็ลุกขึ้นทุกครั้งแต่ก็ลุกศีลเป็นมารดาเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูปัญญาคือพ่อปกครองที่บ้านปกครองเราจะโยนห่างไม่ติดชิดเหมือนแม่นะปัญญาจะไปทำอะไรก็ตามมีเหตุผลมีปัญญารอบรู้อย่าไปทำแบบโมหะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แบบหลงแล้วปัญญาปกครองรู้เป็นวิญญาณร่างกายทำลายปัญญาเหมือนกับทำลายพ่อทำอะไรแบบหลงทำมาแบบไม่รู้บางทีก็ทั้งที่รู้ก็ไปทำก็มีเป็นการทำลายปัญญาตัวเอง
นายพ่อของตัวเองนะปัญญาที่มีสมาธิที่กล่าวข้างต้นนั่นก็คือปัญญาเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าตรัสรู้เองโดยชอบเหมือนไม่ใช่ปัญญาแบบที่เขาเรียนโลกเรื่องอาชีพเรื่องเศรษฐีคนไทยการเครื่องบินน่าดูไปอวกาศไปทัศนศึกษาอวกาศไปไม่ถึงคือโลกหมดที่เที่ยวเหลือแต่อวกาศเขาก็เลยสร้างสถานีไว้ในอวกาศไปจอดสัมผัสได้สัตว์ที่เป็นโลกปฏิกรรมจิตเกิดขึ้นโตทันทีเขาเรียกว่าเป็นเทวดาเป็นสัตว์โอปฏิกาเรียกชื่อหนึ่งคืออนาคามีสัตว์โอปฏิกาโอปฏิกาแยกความไม่ดีความดีออกจากจิตโอปฏิกาสัตว์เกิดขึ้นโตทันทีอย่างพวกเราปฏิบัติธรรมบางคนไม่ค่อยเก่งแต่พอปฏิบัติธรรมไปมีสภาวะมันก็จะพูดออกมาตามสภาวะที่เราปฏิบัติอย่างพ่อท่านนี่นะเกินรถน้ำรถเกินทั้งที่ไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกอะไรบ้างไม่ได้ศึกษามีความเก่าบารมีเก่าศึกษามาหลายชาตินี้มาเรามาปฏิบัติธรรมก็จะเห็นสภาวะสัตตาวาทิกาหมายถึงสภาวะธรรมที่เรามีอยู่ในตัวเราหมดไปแล้วเลย5 นาทีไม่จบเอาไว้โอกาสหน้าแต่ข้อสุดท้ายมันไม่สงสัยสมณภาวนาสมกตาสมาปฏิปัฏฐานยุคนี้ก็คือพ่อท่านสมณโพธิรักษ์แล้วต่อไปถ้าเราปฏิบัติทำได้จริงมันก็จะเป็นผู้ที่ควรบอกไหมความรู้เรื่องอาชีพไม่บอกทำได้แต่เรื่องนี้ทำไมบอกไม่ต้องบอกส่วนสิ่งนี้ก็ถ้ามีเทปเข้าไปก็ควรที่พอท่านพูดเรื่องสมาธิสิทธิ์เราจะเข้าใจเพราะว่าเรามีสภาวะฟังปีก่อนกับปีนี้อาจจะต่างกันเรื่องที่ส่วนเนี่ยจริงเรามีสภาวะยิ่งใหญ่ยิ่งชัดยิ่งแจ้งไปเอาสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเลยนะเดี๋ยวส่งข่าวถึงปวสนะคะปวสเลยนี่นะคะสำหรับการประเมินผลอันหนึ่งก็คือจะเป็นวิชาสังคมนะคะเขาบอกว่าเราจ้างอันนี้เราจะแก้ข่าวว่าปวสเป็นคนตั้งฝากปวสนะคะ3 คนต่อเดียว From the parents, from the grandparents, we have inclination to some disease. Inclination? ครับช่วยหน่อยครับ เขาบอกว่าเรื่องของกรรมพันธุ์เป็นหมายความว่าเขาบอกว่าการที่จะถามว่าเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ดูตอนนี้จะต้องดูถึงประวัติชีวิตตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่ฟังเลยนะตอนที่เขาอยู่กับพ่อแม่ว่าไปเจอมีการเลี้ยงดูหรือว่ามีความเป็นไปในชีวิตในขณะนั้นอย่างไรแล้วมันจะมี inclination แล้วก็มีความโน้มเอียงที่เขาจะก่อให้เกิดโรคอะไรหมอก็ต้องคิดดูสิ่งที่มากระทบกับเขาอะมาคอนแทคกับเขาแล้ว
สิ่งนี้ผลักดันเขาว่าให้เกิดมีอารมณ์ความคิดหรือความรู้สึกหรือว่าทางกายภาพ physical and mental when in the past with the parents made inclination of the disease no It's not like this. We call them miasm in homeopathy, but this is a bit too confusing. I will talk about later if you continue, we come to this point. Miasm means we have something we bring from the, the DNA, the information. So we transfer from the past generation to the next generation. อ๋อเขาพูดถึงพันธุกรรมของยีนไม่ได้พูดถึงอันนั้นนะเขาบอกว่าตะกี้พระลักษณ์ถ่ายทอดผิดคือว่าเขาพูดถึงพ่อแม่แต่ว่ามันไม่ใช่ชีวิตความเป็นอยู่อย่างนี้แต่พูดถึงทางวิทยาศาสตร์อะทาง DNA ที่จะถ่ายทอดต่อกัน You mean genetic from parents to Yeah, we can call it genetic, but there is something invisible, something. อ๋อมันมีอันอื่นที่ลึกไปกว่า genetic ที่เรามองไม่เห็นนั้นด้วยที่ถ่ายทอดสู่กัน Because when we are born, if there was some life before, so we bring something with the last consciousness, we bring to this life again. So, and it is still there. It's something like inside there is a seed, and if the situation is suitable, the seed spread. Like we have inclination to get skin disease, or we have inclination to have rheumatoid problems with the joints, with the bones. Some people have only skin disease, but never have any organic problems or bone problems or something like that. Some people have opposite. But this is, I don't want to talk much about it because it's really complicated. But it has some logic and it comes together with homeopathy. But this is, Hahnemann talked a lot about this because this is the base. But I think I am very interested in Yeah. this คือมันเขาหมายถึงว่าก่อนเราจะเกิดนะมันมีเหมือนมีอะไรที่ว่าลึกกว่าเจเนติกนะคือมันมีอะไรที่มันฝังอยู่ในตัวนั้นอ่ะแล้วก็ข้ามมาเกิดตรงนี้มันเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์พอมาเกิดเสร็จแล้วไอ้เมล็ดตัวนั้นมันแตกออกมาแล้วมันก็จะออกมาเป็นอะไรที่อยู่ในตัวเราในเป็นโลกของเขาพูดตรงนี้ฟ้ารักมันหมายถึงกรรม เห็นตอนแรก ไม่เน้นคิดว่าอะไร เห็นตอนแรกบอกว่าถ้ากดทางหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่งเช่นdo I understand correctly in the beginning that you say if suppress one suppress this then go to skin suppress the skin then go to lung is it correct Yeah, it can be like this. คือตอนแรกสุดเขาบอกว่าถ้าเผื่อว่าคือมันมีสองอย่างถ้าบอกว่ากดนะกดทางปอดมันก็จะไปออกทางผิวหนังถ้ากดทางผิวหนังมันก็จะมาออกทางปอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่แสดงออกนั้นน่ะจริงๆแล้วมันก็สองทางนั่นแหละแต่ว่ามันจะแสดงออกทางที่เป็นกดอีกทางก็ออกแล้วส่วนเรื่องพันธุกรรมเนี่ยเขาบอกว่ามันมีสิ่งที่ลึกกว่าเจเนติกลึกกว่านั้นซึ่งจริงๆก็คือเรื่องของกรรมนั่นแหละ งั้นตรงนี้ก็ผมจะลองสรุปดูคร่าวๆนะครับว่าถูกไหมนะครับว่าเขาพยายามอธิบายว่าระหว่างปอดกับผิวหนังนะครับมันเกี่ยวพันกันอยู่ แต่มันไม่ได้เกี่ยวพันกันหมายถึงว่าทุกเคส 100% ทั้งหมดนะครับอาจจะมีเกิดขึ้นได้บ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นได้บ้างตามนั้น และเรื่องนี้จริงๆเขาไม่อยากจะพูดเพราะถ้าพูดลงลึกแล้วเนี่ยมันอธิบายยากมันต้องเป็นหมายถึงว่าขั้นต่อๆไปหรือว่าชั้นที่สูงต่อๆไปซึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าเกี่ยวกับคำว่าวิบากกรรมนะครับคือผลของการที่เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางทีมันก็ถูกหยิบมาถ่ายทอดซึ่งการถ่ายทอดเนี่ยมันจะถ่ายทอดทางสรีระพันธุ์ด้วยคือหมายถึงทาง DNA กับอีกอันหนึ่งคือจะถ่ายทอดทางพันธุกรรมคือเรามีกรรมเป็นพันธุ์ของเราอันนั้นนะครับซึ่งตรงนี้จะละเอียดแล้วก็ลึกผมคิดว่าพวกเราคงเข้าใจตรงนี้ได้เพราะพ่อท่านสอนเยอะแต่เขาพยายามใช้ภาษาที่จะสื่อออกมา เราก็คงไม่ต้องไปครับเราแต่ว่าโดยความเป็นจริงก็คือว่ากรรมเนี่ยมันส่งมาเป็นชุดๆครับอย่างที่พ่อท่านเคยชี้แจงไว้ ไม่เรียนสรุปให้เขาฟังว่าเราไม่เป็นไรเราฟังเอาแต่ที่เขานั่นก็ได้คือเขาจะได้ไม่วอรี่ไง Yes sir don't all I said don't worry about anything because as much as you can tell us we just refer to reason so don't worry about anything that is too deep and then disturb you Yeah, but I mean, when we build a house, if we build a house, we first must build the foundation. yeah
We cannot start from the roof. อ๋อ So we cannot start from the roof. You have to really start from the foundation. To build the foundation, when you understand the foundation, then you can make a strong house. If you make weak foundation, you cannot make strong house. Yeah, like now we talk about the foundation. Yes, very, and very then the foundation. question become deeper. That is like the Yes. roof. คือการซักถามของเราเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นไปสู่หลังคา ในขณะที่เขาต้องการที่จะพูดเกี่ยวกับ foundation คือพื้นฐาน เพราะฉะนั้นถ้าการสร้างบ้านเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่พื้นฐานก็ขอให้เรามาอยู่ที่พื้นฐาน อันนั้นมันสูงเกินไม่สามารถสร้างได้ โอเคจะ งั้นเราเป็นเด็กดีนะครับ continue เราเรียนเลยนะครับ I believe if you continue, you will learn a lot about the humankind, not only, about yourself as well. Because this homeopathy is big science. It's not only give remedy, but has many, many very interesting things to learn. ไม่ได้เป็นวิธีการใจยาอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนไปเนี่ยมันจะไม่ใช่เรียนแต่เกี่ยวกับเรา แต่มันจะเรียนเกี่ยวกับมนุษย์ทั้งหมดเลย Any other question or something? ก็ถามว่ามีคำถามอะไรไหมครับ ถามว่าจากที่อ่านในโฮมิโอปาธีขั้นพื้นฐานค่ะบอกว่าทานยาเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีอาการมากขึ้น แต่นี่เหมือนกับว่าทานแล้วอาการดีขึ้นหมายความว่าไง เขาเป็นโรค ก็คือเป็นโรคแล้วจะอาการมากขึ้นนะมากขึ้นก่อนแล้วเขาจะลดลง She would like to know that when she read the book, the basic of fundamental, said that you take a pill. If you starting from the worst first and then better. But when the case say that better, like my mother, something better, she would like to know why we suffer like this. Yes. Some homeopaths experienced that there is aggravation first and then is better. But in my opinion, it's like maybe 20% is first worse and then better. But 80% is getting better and never worse. And especially it may be worse in the chronic condition when the disease is very, very long, old, so it may get worse and then better. เขาบอกว่าการที่มันจะดีขึ้น หรือว่าการที่มันจะแย่ลงก่อนแล้วค่อยดีขึ้นเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ของมันซึ่งผมจำตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับ 20% worse ก่อนแล้วถึงจะ better แต่ 80%จะ better และ better ไป แล้วก็ดีขึ้นเรื่อย โดยเฉพาะยิ่งในโครนิกจะ worse ก่อนพูดดิอ๋อ ๆต้องแปลไทยเป็นอังกฤษ ไม่ฟารักจะบันทึกด้วยไงไม่เน้นฟารักเลยไม่อยากไปแปลไง โอเคโอเค ไม่เน้นช่วยด้วย เอาบันทึกกัน อ๋อเมื่อ เขายัง กี้ ไม่เข้า นี้ ใจพูดสิพูด คือเป็นลักษณะคือว่าเขาอธิบายว่าในส่วนของโฮมิโอพาธีเนี่ยปกติบางคนคือมันแบ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองว่ามันจะแย่ก่อนแล้วถึงจะดีขึ้น แต่ปกติแล้วมันก็จะสำหรับเขาความคิดของเขาเนี่ยก็คือดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ 80% จะเป็นอย่างนั้น แต่ในกรณีของที่เป็นเรื้อรังคำว่าโครนิกเนี่ยคือเป็นเรื้อรังนานๆเนี่ยอันนี้จะมีลักษณะอาการแย่ก่อนเพราะมันเหมือนไปกระตุ้นโรคเก่าๆที่มันฝังไว้อะให้โผล่มาให้เห็นหน้าเห็นตาก่อน แล้วเขาถึงจะเอามีดอิโต้สับลงไปที่ตรงนี้เป็นเม็ดยาเนี่ยหยอดลงไป เยี่ยม So maybe this make clear. Okay. We start from something. This is the question. I come to the answer. เขาจะไปสู่คำตอบที่ชัดเจนกว่าเมื่อกี้นี้เมื่อกี้ที่อธิบายตอนนี้เขาก็ยกรูปภาพเพื่อจะลงลึกไปเรื่องนี้ Hahnemann, during his life, he wrote about homeopathy and his foundations. And he wrote Organon, is the name for the book, Organon. เขาบอกชายหนุ่มรูปหล่อคนนี้คือฮานิมานนะครับเขาก็เขียนบันทึกอะไรต่างๆไว้เยอะแยะตอนที่เขาทำเรื่องโฮมิโอพาธีกับที่เขาทำเป็นฟาวเดชั่นเข้าใจว่าคงเป็นมูลนิธิอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกองทุนอะไรสักอย่างขึ้นมาเขาจะมีบันทึกอะไรไว้เยอะแยะเลย So, it calls Organon of homeopathic medicine.
So what is the meaning of organon? เขาบอกว่าศัพท์คำข้างบนนะครับ organon of medicine นะคำ organon เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะ So what I said is stated cardinal principles of homeopathy. ผมก็ The most important information. เป็นการบอกกล่าวข้อความสำคัญใจความสำคัญของการใช้ยา And in aphorism means like the first part. Okay, aphorism. Hanuman states, homeopathic physician high and only mission is to restore the sick to health, to cure as a term. So the only mission of homeopath is to cure people. บนพารากราฟข้างล่างนะครับใครที่แปลไทยได้ช่วยแปลหน่อยครับ แปลไทยครับ ฮันเดมานเขาบอกว่าโฮมิโอพาธีเนี่ยการ เป็น ผู้ physician ที่รักษาแบบโฮมิโอพาธีหมอทางนี้เนี่ยไฮ High สูงนะ ทางด้านมิชชั่นนะเลยมิชชั่นนั่นน่ะที่เราพูดเลยนะว่า We can say simply, the only mission is to help people, to cure the people. งานที่สำคัญของหมอเขาเนี่ยอย่างเดียวคือช่วยเหลือคน อันนี้คือจุดสูงสุด It means just not make money, for money, not for fame, not for this. The mission is to help. Simple. yes ไม่ใช่เพื่อเงินไม่ใช่เพื่อ ไม่ใช่ทำเพื่อลาบยศสรรเสริญสุขนะครับชื่อเสียงอะไรทั้งหมดตรงนั้นเลยคือเหมือนกับในชั้นสูงตรงนี้เลยฮานุมานเขาวางไว้ขนาดนั้น I mean, it's normal to make money if you make living, but not the intention and the reason why we do this. คือหมายถึงว่าในชีวิตปกติที่แบบว่าทำไปแล้วก็ได้เงินอย่างเงี้ยเป็นปกติไม่มีปัญหา แต่ไม่ใช่ในกรณีที่เพื่อที่จะผูกที่เอาเงินเท่านั้น Aphorism 1, the first one. อันนี้เป็นแอฟโฟริซึมผมไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าบทเรียนที่หนึ่งบทเรียน Aphorism means like the first, the yeah. first part บทเรียนแรกอะที่หนึ่ง lesson one There are, yes, lesson 1, yes, lesson 1. There are more than 280 lessons, but very short. yeah เขาบอกว่านี่แค่บทที่หนึ่งนะครับจริงๆมีตั้ง280กว่าบทนะครับ อันนี้เป็นแค่บทที่หนึ่งเท่านั้น Okay. So what are the cardinal principles of it, the most important principle? ครับเขาบอกว่านี่เป็นอะไรที่เป็นหลักสำคัญที่ยกขึ้นมาตั้งไว้ So the law of similia means similar to the disease. So the medicine must be similar to the disease, produce the similar disease. อันนี้เป็นหลักของความเหมือนนะครับโฮมิโอพาธีเนี่ยหลักใหญ่ๆเขาคือหลักของความเหมือนหมายถึงว่า ถ้าเรากินอะไรเข้าไปมีอาการอะไรออกมาเป็นยังไงนะครับเป็นลักษณะของโรคเนี่ยก็อาศัยตัวนั้นอ่ะไปรักษาโรคนั้นได้คือพอดีอ่านมานิดหน่อยนะครับก็เลยแปลเพิ่มจากที่เขาพูดคือใช้หลักของความเหมือน The second law of simplex means only one dose at one time. So not to mix the medicine. Like yesterday I make joke according to Belladonna. เขาบอกว่าหลักข้อที่สองก็คือแต่ละครั้งเนี่ยก็จะให้ยาเป็นเฉพาะตัวคือจะไม่รวมกันอันนี้เป็นของฮานุมานนะครับซึ่งปัจจุบันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับอันนี้คือของเดิมเป็นหลักคือแต่ละครั้งจะให้ยาเฉพาะตัวเท่านั้นชนิดเดียว Okay, the law of minimum, you see only one pill. I mean, I do, but it works. Some people give more. Anyway, minimum, so as less as possible. นั้นหลักของฮานุมานข้อที่3นะครับก็คือให้ยาให้น้อยที่สุดนะครับให้ต่ำที่สุดน้อยที่สุด Then the next is principle of drug proving. So to find out about the medicine through the proving, like we try the medicine and we know the symptoms from the provings. หลักของการที่ฟ้ารู้หลักของการพิสูจน์ยาไม่ต้องก็ได้กันเองเดี๋ยวไม่ได้น้อยนั่นเลย
หลักของการพิสูจน์ยาคือ ยาทุกตัวที่จะมาใช้กับคนไข้ให้เอาไปใช้กับ normal health ก่อน normal health person ก่อน เมื่อรู้ว่าอาการเกิดขึ้นอย่างไรก็จะมาหาเอาอันนั้นแหละตั้งไว้เป็น remedies แล้วก็ remedy นั้นจะต้องไป cure the person who ผู้หรือคนที่เป็นโรคนั้นที่มีอาการคล้ายอย่างนั้นแหละรักษาอันนั้นนี่เขาเรียกว่า principle of drug proving จะต้องมีการทดลองศึกษาก่อน So, but for this, I would add something. อาจารย์จะเติมบางอย่าง Yes, because at the Hanuman time, they were homeopaths, but not like today. So we can add to this from proving and from clinical observation. เขาบอกว่าเขาอยากจะเติมคำนี้จัง principle of drug proving เพราะว่าต่างสมัยแล้วสมัยนี้กับฮานามันต่างกัน อยากจะเติมคำว่าบวกเข้าไปว่า and clinical observation พระลักษณ์ว่าดีมากเลยพระลักษณ์จะเชื่อตรงนี้แหละแปลว่านอกจากจะต้องทดเป็นลอของอันนี้แล้วยังจะต้องเป็นหลักการที่ว่าจะต้องมีการทดสอบในทางคลินิกให้เห็นออกมาชัดเจนด้วยคือจะต้องมีการสังเกตสังเกตผู้ป่วย observe แปลว่าสังเกตเฝ้าสังเกตดูในทางคลินิกเพื่อรักษาเนี่ยด้วยจึงจะเป็นหลักการที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นที่ยอมรับในณปัจจุบันนี้ Do you understand the clinical observation? What I mean? เขาถามว่าเข้าใจคำว่า เข้าใจไหมนั่นเอง observation ไหม Please explain. Okay, let's say somebody comes and say, I have only stomach problem. อย่างเช่นถ้ามีบางคนมาหาเราแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขามีปัญหาทางท้องนะ So, and they do not say anything, they have constipation or they have headache every morning. แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกอย่างอื่นว่าเขา เขา มี ท้องผูกบ้างเขาปวดหัวบ้างไม่บอก เขาไม่ได้บอกอาการอื่น ไม่บอก And we give them the medicine which is concerned mainly for the stomach problem, like nux vomica or something. แล้วเราก็ให้ยาเข้าไปตัวหนึ่งเฉพาะเกี่ยวกับท้อง เช่นนุกซูนิก้าเป็นต้น But the patient comes and say, oh, you know, my headache disappeared and my constipation disappeared. And then we have something like 10 or 20 of similar patients. So we know this remedy can actually cure also constipation and headache. We did not before from the proving. We didn't know about this effect. เสร็จแล้วเขาพอเราให้ยาเข้าไปแล้วเขากลับไปปรากฏว่าผู้ป่วยเองเนี่ยเขาค้นพบว่าการปวดหัวก็หายไปอาการท้องผูกก็หายไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับเป็นข้อมูลที่ได้ proof เพิ่มขึ้นแต่ละครั้งคือเก็บเข้ามาเป็นข้อมูลเรื่อยๆนั่นเอง And if it happened by many cases, that's why we write everything down and we collect and then we put it in the repertory or materia medica. So it means we have the clinical observation. This is a symptom the remedy can cure, but we didn't know from the proving. เขาบอกว่าไม่ได้เกิดจากการพิสูจน์นะครับแต่เกิดจากการเก็บข้อมูลอย่างนี้แหละเกิดซ้ำๆกับผู้ป่วยหลายๆคนแล้วเขาก็รวบรวมข้อมูลนั่นคือเหตุผลว่าทำไมจึงจะต้องเขียนแล้วก็บันทึกข้อมูลไว้แล้วสุดท้ายก็ไปทำเป็นตำราออกมาให้พวกเราเห็นมันเป็นเล่มหนาๆ พระเพิ่มนิดนึงนะเขาบอกว่าไม่ใช่มีเพียงแค่ principle of proving อย่างเดียวเพราะว่าเวลาคนมาทางคลินิกเนี่ยมาบอกอาการนี้แล้วพอมีอะไรหายดีขึ้นเนี่ยเพิ่มจากที่ proving เอาไว้แล้วในสมัยฮานามาเนี่ยแล้วสมัยต่อมาเนี่ยมันมีอาการอะไรที่ดีขึ้นก็จะได้มีการจดบันทึกเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆอันนี้ก็คือต้องมี2อย่างนี้ผนวกเข้าด้วยกันเป็นหลักของอันนี้ค่ะที่เขาขอเติม observation และนี่ก็คือการเฝ้าสังเกตติดตามอาการผู้ป่วยในทางคลินิกด้วยไม่ใช่เอาแต่ข้อมูล proving แล้ว materia medica มันก็หนา10 หน้าก็อยู่10 หน้าแต่นี่ไม่คนที่เพิ่มมาปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะมีอาการเพิ่มมาเพราะเขาต่างกับสมัยนั้นเนี่ยก็จะเพิ่ม materia medica ก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆตามอาการที่เขา observe ในคลินิกว่าพอมาหาแล้วหายท้องผูกหายนั่นหายนี่ของชาวโสดเราคงจะหนามากนะครับเพราะคนช่วยทำเยอะเข้าใจไหมคือจะขยายให้ในการถามว่าทำไมคุณบานก็ถึงได้เลือกแมทเรียเมดิก้ากับเลบอเรทอรี่ของดร.พาพักเนี่ยเพราะว่าเขาจะไม่ได้ใช้ของออริจินัลเพราะว่าเนื่องจากว่ามีเป็นภาษาจีนอ๋อ Yes. Yeah, this is the good example because he had many patients. He practiced for 50 years. So he had many clinical observation and
knowledge from the provings. So he add to the provings his observation as cure symptom with the medicine we did not know before. เขาบอกว่าพาชักได้ทำอันนี้แหละครับ clinical proving ที่ว่าเนี่ยเพราะเขามีประสบการณ์มา50 ปีเขามีผู้ป่วยมาหาเขาเยอะแยะเลยแล้วเขาก็ทำเก็บบันทึกต่อเข้าไปด้านนี้ก็เป็นเหมือนกับข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาแล้วเขาก็ใส่เข้าไปในหนังสือเพราะเราน่าจะใช้เล่มนี้กันนั่นคือเขาบอกเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะเลือกของพาชักมาใช้ เข้าใจดีมากเลยค่ะ So, understand? Yeah. Okay. Very good, clear. Principle of drug dynamization. It means simply ไดนามิกไหมไดนามิก no dynamic. It means what I showed you before. Dynamization means we must dilute the medicine. We must bang the medicine like you did the jump, to energize, to wake up the energy in the medicine. ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องหลักการต่อไปคือเพื่อให้เป็นการใช้พลังงานนั่นเองถ้าสรุปสั้นๆนะครับ ปลุกพลังงาน คือหมายถึงว่าปลุกเอาพลังงานมาใช้งานเขาใช้หลักการนี้ So otherwise the medicine is not according to the homeopathic principles. If it's only liquid or it can help but has different effect. เขาบอกว่ามันแตกต่างจากการที่เราใช้วัตถุสารแต่นี่เป็นการเอาวัตถุสารไปทำให้เป็นพลังงานแล้วถึงมาใช้งานนะครับแล้วนี่คือความแตกต่างเลยอย่างเหมือนกับคล้ายๆกับของพุทธเราเนี่ยถ้าเป็นพุทธใช่ไหมจะต้องอย่างนี้เลยมันแตกต่างจากทิฏฐิอื่นอันนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าของเขาเนี่ยหลักการเขาก็คือเป็นพลังงานเลยแตกต่างจากการใช้วัตถุสารที่มีการรักษาทั่วๆไป So principle of vital force, vital force, what does it mean by now? เขาบอกว่า principle ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของพลังชีวิตนะครับจะต้องเอาหลักพลังชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย So it simply means to stimulate the vital force. เขาบอกว่าเพื่อไปกระตุ้นพลังของชีวิตให้ตื่นขึ้นมาทำงาน Principle of chronic disease, I believe there is no explanation for this, but I think so that we can treat the chronic disease when we take individualization, so individually. If somebody comes and say, like I have chronic stomach problem, so we cannot give this, or we should not give the same medicine like to the other person because he's a different individuality. So we have to every time talk with the patient. เขาบอกว่าสำหรับ2ข้อสุดท้ายนะครับ chronic disease เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีอธิบายไว้ แต่ตามความเข้าใจเขาเนี่ยเขาเข้าใจเป็นร่วมกับคำว่า individual คือเป็นความเฉพาะตัวคือแต่ละผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีความเฉพาะตัวของตัวเองแล้วก็ความที่มันเรื้อรังคือป่วยเรื้อรังมาเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นยาที่ให้เข้าไปของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยมันไม่ใช่เหมือนกับว่าปวดหัวก็พาราเซตามอลปวดอะไรก็พาราอย่างเดียวมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมีความเฉพาะตัว ขยายความนิดนึงนะคะ เชิญเลยครับ คือเวลาที่ในวงการสุขภาพเนี่ยเวลาเราพูดถึงโรคเรื้อรังเนี่ยเราก็จะมองเบาหวานความดันหรืออะไรเงี้ยเรามองเป็นเฉพาะโรคแต่จริงๆแล้วในข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นการทับซ้อนของอาการต่างๆของโรคค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นความทับซ้อนที่มันเลื้อรังมาแล้วมันเป็นลักษณะเฉพาะไม่ต้องแปลให้เราฟังก็ได้ขยายความให้รู้ เข้าใจ เราจะพูดก็ได้ถ้าอยากจะให้เขารู้เขาก็อยากรู้อ่ะ จริงๆแต่ยากเหมือนกัน เขาก็อยากรู้อ่ะ กลุ่มของผู้รักษาพยาบาลใช้คำว่าอะไรก็ไม่รู้ physician most of the physician they think that what is chronic disease is just secondไม่เกี่ยวข้องกับโรคอื่นโรคใดโรคหนึ่งไม่เกี่ยว specific disease and specific doctor Yes. in allopathic Yes. It's like this. If you go to hospital, you have ear doctor, eye doctor, yeah
throat control, doctor, not doctor. So, I mean, okay, now we come to the answer. The second aphorism, the Hanuman mentioned, the highest ideal, you should understand ideal, is not like it is like this. Ideal of cure is rapid, gentle, permanent. So, if it means like we should get aggravated and then so he would not say something like this. เขาก็บอกพยายามมาตอบคำถามนั้นนะครับซึ่งเป็นบทที่2เนี่ยก็คือถ้าเป็นความสมบูรณ์หรือสมบูรณ์สูงสุดของการรักษาในเชิงของโฮมิโอพาธีก็คือว่ารักษาได้เร็วคือผู้ป่วยหายเร็วแล้วก็เป็นไปอย่างอ่อนโยนคือไม่ได้รุนแรงมากนักแล้วก็สามารถทำให้มันหายอย่างถาวรได้นะครับ So he say most harmless way. Harmless it means not to get aggravated. คือพูดง่ายว่าทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเจ็บป่วยซ้ำเติมน้อยลงที่สุดคืออันตรายน้อยที่สุดแล้วเขาก็ดีขึ้นได้ So nowเขาบอกว่าขณะที่ทุกคนจดบันทึกเขาก็เลยหยุดรอให้จดบันทึกให้เสร็จซะก่อนแล้วเขาจะได้ต่อมีอยู่ในเอาไลน์เอาแกนนอม ค่ะทราบแล้วหน้า2เนี่ย นั่นแน่นะคะ4-9เบสิก ใช่ก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวโอเคจะอินดิสเอาไลน์ซัม We have treat already. anyway, so what I think, like the question was, why sometimes comes to the aggravation and sometimes not. I think it depends เนี่ย mainly how strong potency we give. If we give too strong potency, it may get it comes to aggravation. เขาบอกว่าทำไมบางครั้งมันจึงดูดีขึ้นเลยบางครั้งทำไมจึงแย่ก่อนแล้วถึงดีขึ้นเขาบอกมันขึ้นอยู่กับ potency คือความแรงของยาที่ให้เข้าไป Maybe. เขาบอกอาจารย์นะ maybe But in many cases, it's like that's why I say careful. เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุที่ทำไมต้องระวังและให้เริ่มจากที่ต่ำๆก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันก็ยังไม่แน่นอนเพราะบางครั้งการให้โดสสูงๆคือหมายถึงว่าให้ความแรงสูงหายเลยก็มีให้สูงแล้วไปกระตุ้นให้มันโอ้ตัวไม่ดีในอาการเราออกมาก็มีและตรงนี้ต้องระวังเข้าใจว่านะเป็นความเข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องของศาสตร์กับศิลป์ที่จะต้องใช้รวมกัน This is the answer for the question, I hope. เขาบอกว่าอันนี้คงจะตอบคำถามของ ได้ไหมแรงรุ่นเขาถาม ได้นะครับงั้นก็จบคำถามที่ So, and as I said, we have nearly 300 aphorisms. We continue next time if. เขา So, เขาบอกว่าเนี่ยมันมีตั้ง300 กว่าบท200 กว่า300 บทเนี่ยเพราะฉะนั้นครั้งต่อๆไปเราอาจจะได้มายกพูดตรงนี้อีกที่เขายกอันนี้ขึ้นมาพูดเพื่อตอบคำถามของ ค่ะ รู้ เข้าใจ no, I will not talk about all of them, but the most important. เขาบอกว่าเขาจะไม่พูดทั้งหมดนะครับที่เขาจะยกบางอันที่เขาเห็นว่าพวกเราควรจะรู้ขึ้นมาพูดคุยในครั้งต่อๆไป Any question? เขาถามว่ามีคำถามอีกไหมครับจากเมื่อวานนี้ที่พวกเราเรียนรู้กันไปแล้วไปย่อยแล้ว ไม่รู้ว่าย่อยหรือยัง เขาก็ไปถามนะครับ If not, we can continue with the acute disease. ก็จะต่อละ เขาบอกว่าถ้าไม่มีก็จะไปต่อที่สูตรเรมิดี้สูตรยา ดีค่ะ จากเมื่อวาน
fever. อันนี้ก็เป็นเรื่องของไข้นะครับรู้สึกเราเรียนเรื่องครูเป็นหวัดไปแล้วใช่ไหมครับเรื่องของพวกโทรมาคือฉุกเฉินประเด็นนึงและนี่ก็เป็นเรื่องของฟีเวอร์คือการเป็นไข้ต่างๆ Because sometimes some people have only fever, they have no sore throat, they have no other symptoms, they're just fever. เขาบอกว่าบางคนอาจจะมีแค่อาการที่ปรากฏคือแค่ไข้อย่างเดียวแต่ไม่มีอาการเจ็บคอหรือไม่มีอาการอื่นๆร่วมด้วยและในกรณีของเป็นไข้อย่างเดียวจะเป็นยังไง Yes, Veratrum album. Has a fever with cold perspiration, very cold. When they touch the skin, it's very cold. Of the head, and especially the forehead. perspiration Perspiration, sweating. คือเป็นอาการไข้ที่มีความหนาวสั่นพร้อมทั้งมีเหงื่อออกด้วยที่หัวโดยเฉพาะยิ่งที่หน้าผาก on the forehead Yes. Forehead. มีหน้าสี่ค่ะที่ข้างหน้ามันเขียนว่า first aid อะ acute disease first aid remedy แล้วก็พลิกไปยังถึงหน้าสี่เป็นอาการไข้ที่เย็นแล้วก็มีเหงื่อออกที่หน้าผากโดยเฉพาะยิ่งมีเหงื่อออกที่หน้าผากเป็นอาการของสูบยานี้ที่จะนำไปใช้ Chill, very cold. แล้วก็มีอาการ During fever. ระหว่างที่มีไข้เนี่ยจะหนาวสั่นมากแล้วก็หนาวสั่นมากช่วงเวลา 6 โมงเช้า They cover like 20 blanket, but still very cold. เขาบอกถึงแม้จะห่มผ้าห่มอยู่ก็ยังหนาวสั่นอยู่ภายใต้ผ้าห่มเป็นอาการนั้น Yes, ice cold. Like เขาบอกทั้งตัวเลยเหมือนกับเย็นไปหมดเลยเหมือนกับทั้งตัวเขาจะรู้สึกเย็นขนาดนั้น I look if I have picture. You want to look? Oh, ถาม sorry, ว่าอยากดู sorry. รูปของสูตรยาตัวนี้ไหมครับคือรูปมันมาจากอะไร Sorry. No, sorry. I think you have this paper. yeah So why you write it 2 times? but no No, okay. Yeah. Yes, I was looking for picture. You want to see? yeah I want to see I hope I have one. I'm a little bit confused because I mixed too much. เขาบอกเขาสับสนกันนะเตรียมบรรยายเยอะๆแล้วก็มีข้อมูลเยอะๆไม่เจอต้องทำห้ามสอน He said that no need to hurry you can wait Okay. Here. This is Veratrum album. อันนี้คือวาราทูอัลบั้ม If compared with Thai plant what does it look like Thai plant I have not much chance to compare with the Thai plants. I don't know the names. I mean, you have similar plants. When I look this garden, you have many similar plants. I know, but I'm not sure if this is the same. คือพอดีถามเขาด้วยความอยากรู้นะครับว่าไอ้พืชชนิดเนี้ยถ้าเขาเปรียบเทียบกับพืชไทยแล้วมันเหมือนกับพืชไทยตัวไหนเขาบอกว่าเขาไปเดินดูในสวนเนี่ยเขาเห็นพืชหลายอย่างเหมือนกับสมุนไพรที่เขารู้จักแต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ The best is I come with if my wife comes again, Spatava. She knows so much of the plants. I have a little bit bad memory for this, but she knows exactly each plant. เขาพูดถึงภรรยาเขานะครับเขาบอกถ้าภรรยาเข้ามาเนี่ยภรรยาเขาจะตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีกว่าตัวเขาคือเขามีความแม่นในชนิดพืชเนี่ยมากกว่าตัวเขาเอง
She is the one who actually, when we stay in the forest, so she goes and pick plants and bring and dry and make remedy, make medicine. Yeah. เขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาไปอยู่ในป่าด้วยกันเนี่ยเขาจะเป็นคนไปเดินเก็บมาใส่ก็มาตากแห้งเสร็จก็เอามาทำเป็นตัวยาฉะนั้นภรรยาเขาก็จะมีความแม่นในเรื่องพืชมากกว่าเขา I tell you one thing. When we bought the house, the old house in the forest, I show you. You remember the house? แล้วถามว่าจำบ้านที่เขาแสดงให้ดูไหมที่อยู่ในป่า The house was empty, but the person who lived in the house before, เขาบอกว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านว่างๆแต่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาจะพูดจบแค่ตรงนี้นะ there was old woman living for 30 years. She was alone, living in the big house because her husband died. คนที่อยู่ในบ้านก่อนที่เขาจะเข้าไปซื้อเนี่ยนะเป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งอยู่ที่นั่นตั้ง30 ปีโดยที่สามีเขาก็ตายไปแล้ว เป็นแม่ ก็อ ไม้ ยู่คนเดียวเป็นแม่ไม้ครับ This is the house. So when there was nothing inside, เขาบอกในบ้านไม่มีอะไรเลยว่าง but the old woman who lived there, she was a healer. She helped people with flowers, with medicine. She find around the house like. ๆเขาบอกว่าหญิงไม้แก่คนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนั้นโดยไม่เคยอยู่ในบ้านหรอกแต่ว่าเขาช่วยผู้คนรอบๆหมู่บ้านแถวนั้นน่ะด้วยพืชพันธุ์ต่างๆที่มีอยู่รอบตัว And I find the book and I open, and she collect the flowers. อ๋อเขาพบหนังสือในบ้านนั้นแล้วก็เปิดดูแล้วก็ She and dry the flowers. She put the flower อ๋อ and write ทำดอกไม้แห้งในสมุดก่อน and wrote down. I found the flower behind the bridge on the left side, and it helps for this and this. แสดงว่าผู้หญิงไม้แก่คนนั้นทำผลงานที่ดีไว้อันหนึ่งซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อเขามากคือว่าเก็บดอกไม้มาจากที่ไหนเขาก็บันทึกว่าเก็บดอกไม้มาจากตรงไหนแล้วมาทำแห้งทับไว้ในสมุดพร้อมทั้งเขียนว่ามันใช้รักษาโรคอะไรนะ แกเป็นคนมีบุญนะแม่นี่ It's good, man. Yeah. So I heard from the other people who knew her. I didn't see her. I know only picture. เขาบอกว่าเขาไม่มีโอกาสได้เจอผู้หญิงคนนี้หรอกเขาได้ยินจากคนอื่นๆแต่เขาได้เห็นตัวสมุดหนังสือที่เขาเก็บไว้นี้แล้วก็บันทึกกันนั้น Anyway, the people said she was very, very kind, and she helped many people in everywhere. เขาบอกผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็ช่วยคนไปทั่วเลย Okay. So we continue. เข้ามาเรียนต่อ เราเรื่องนั้นตื่น บอกไม่ต้องเบรกนะมีเรื่องเล่านี้เยอะเนาะ อาจารย์ต้องเวรเพราะอาจารย์ต้องทำงาน ใช่ So again, aconitum. You see, aconitum is very good medicine. แล้วบอกสำหรับอะโคไนท์หรืออะโคนิตุ้มเนี่ยก็เป็นตัวยาที่ดีตัวหนึ่ง แก้ไขนะคะ We can call aconite, aconitum. It's the same. Aconite, aconitum. คือไม่ว่าจะเรียกว่าอะโคไนท์หรืออะโคนิตุ้มก็คือตัวเดียวกัน You will anyway see only ICON when you look for the บางทีดูในหนังสือจะเจอแค่4ตัวอักษร ACON ACON แค่นั้น ACON เป็นชื่อย่อที่ใช้ในหนังสือ So this is the opposite from the previous remedy. You see cold, ice cold, and burning hot. เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่รักษาไข้แตกต่างจากตัวแรกคือตรงข้ามเลยคือมีอาการไข้ที่ตรงข้ามกัน ตัวหลังนี่จะผมพยายามแปลตามภาษาเลยนะครับคือผิวแห้ง แล้วก็รู้สึกว่าจะร้อนคือมันเหมือนกับร้อนแบบไหม้แล้วก็กระหายน้ำกระหายน้ำเย็น แล้วก็จะหน้าแดงนะครับ แล้วก็พักผ่อนน้อยคนนั้นโพสติ้งนี่แปลไม่ออกแล้ว About for what is agonized What is posting Agonizing. Agony means nearly lose the consciousness. เหมือนจะใกล้ๆ Like delirium, something like delirium,
when you agonize, you talking and doesn't make sense. อ๋อเพ้อ ใช้อะโกไนซ์โทซิง Agony. อะโกนิสโทซิงก็คือเริ่มเบลอ Sorry, อะไรที่ไม่มี we should make it easy English, but anyway, it's like delirium. It's something like the people don't know. nearly lost conscious Yes, it's very เบลอเพ้อ agonized. เกือบจะหมดความรู้สึกตัว แล้วก็ถ้าไปอยู่ในที่แห้งๆหรือว่าอากาศเย็น Dry, cold air ก็จะเป็น aggravates. ก็จะเป็นสภาพที่แย่ล แย่ ง ลง นะครับจะอัลฟิเวตก็คือแย่ลง แล้วก็ไม่สามารถจะทนได้กับความเจ็บปวดหรือว่าถูกจับต้องนิดหน่อยก็รู้สึกสะดุ้งถอยหรือว่าจะเอาอะไรไปห่มเอาผ้าไปห่มก็ไม่เอารู้สึกมันแตะตัวเขาไม่ได้เลยอะไรแบบนั้น So it's opposite. You see the remedy, Veratum. They like, they need to cover, but this one cannot bear anything on the. เขาบอกว่ามันตรงข้ามกับสูตรแรกคืออะโคนไนท์อะโคนนาตุ้มตรงข้ามกันอาการลักษณะอาการจะตรงข้ามกัน I would say from my own experiences with malaria, this is very good medicine if the fever. But we have in malaria we have intermittent. It's like change. It comes and goes and comes and goes. But it would be the best medicine at the beginning of the fever in malaria. Yes. เขาบอกสำหรับตัวอะโคไนท์เนี่ยด้วยประสบการณ์ของเขาเองเกี่ยวกับไข้มาลาเรียตัวเนี้ยน่าจะดีสำหรับไข้มาลาเรียที่มันเปลี่ยนกลับไปกลับมา But in malaria late stage we have hot, cold, hot, cold. But at the beginning I remember it was burning hot. I could not. กับสำหรับไข้เริ่มต้นของมาลาเรียเนี่ยใช้อะโคไนท์เนี่ยได้ดีเพราะช่วงหลังมันจะร้อนหรือเย็นแต่ช่วงต้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างอาการไหม้แล้วก็เป็นอะไรอย่างที่เขาว่าเป็นอาการลักษณะนั้นใช้กับกรณีมาลาเรียเบื้องต้นอะโคไนท์ดีจบเสร็จแล้วเดี๋ยวขอลอกกันบ้านนึง ครับน่ากลัว Do you experience dengue fever sometimes? Dengue fever. แดง Dengue. ใครยังบอกว่าถามว่าพวกเรามีบ้าง ใครมีบ้างอ่ะใครยกมือหน่อยใครมียกมือหน่อยใครเลือดออกใครเป็นยกมือใครเลือดออกนะ If anyone know about the symptoms, did you have? คุณปัดนี่ก็เป็นนี่ก็เป็นหมอแก้งYeah, it's similar to malaria, but it's not. I would not say this is the remedy for this. เขาบอก But because it's similar to malaria, it's hot and chill, hot and chill. but not become continue day to day, not day after day, not same. Did you have the same symptom that the symptom disappear from the head and move to the head to the arm and go down? You don't know. Is it usual? เห็นไหมใครเป็นจากหัวแล้วลงมาที่เท้าแล้วเอาถึงให้ยกมือบอก Yeah, I had myself too. I know how it is. งั้นหมอแก้งช่วยสรุปหน่อยได้ไหมครับเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับไข้เลือดออกเมื่อกี้เนี่ยกับที่บอกอาการ มันจะมีอาการยังไงไข้เลือดออก มันจะมีก็เขาบอกว่าต้องเป็นการไข้สูงแล้วก็อาจจะมีหนาวสลับร้อนได้นะแต่ว่าเขาถามว่ามีคนที่เป็นแล้วมันหายจากบนลงล่างไหมคือหายจากหัวไปแขนไปขาเนี่ยกดหัวหายก่อนแล้วก็ไข้ลงลงมันเป็นแพทเทิร์นของโฮมิโอพาธีมันหายสรุปว่าเขาถามเราอะเรายังไม่ให้ตอบเขา ใครมีใครเลยเก่งใครมีเสียงตัวเองดีกว่าไม่มีจำไม่ได้ I remember very well. I want to say something to this. As I said, in the head and glow,
You remember herring? The Dr. Herring, he said from inside out, from the top to the bottom, and from the reverse, from the old disease to the last disease. Yes. You remember? จำหลักของดร.แฮร์ริงได้ไหม Okay. ที่ว่ามันเป็นการรักษาจากข้างในสู่ข้างนอก หรือว่าจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็อาการอะไรนะอาการหลังสุดก่อนหรืออาการ ไม่ใช่ มันเป็นแบบว่าไม่มันคือมันเป็นการหายมันจะรีเวิร์สมันทิศทางมันจะกลับกับการเป็นอ่ะ From the old disease, like from the childhood, first somebody comes and is 20 years old. Yeah, and they come with acne on the face. สิวมีสิว But in the childhood, they had asthma, and very often cold, like every month's cold, a lot of antibiotics, and so on and so on. And Herring said that first the what I just say the first problem was, sorry, I think too much. First, the first remedy when the child was suffered with the first disease, the child suffered, shows up for some time. The asthma, like in the night, maybe one night or some hours, the child experienced asthma again. So it means from the first sickness they had in the childhood comes back again for short time. No, this is not inside out. It means in reverse, from the past to the present. So it means simply the acne disappear as a last. คือไม่ทราบผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะยังไงเดี๋ยวช่วยกันนะคือมันมีโรคที่เกิดก่อนเกิดหลังถูกไหมครับทีนี้เวลาที่รักษาไปเนี่ยมันจะหายจากโรคเก่าก่อนโรคที่เป็นปัจจุบันก่อนปัจจุบันไป ปัจจุบันหายก่อนคือสิวจะหายไปก่อนไม่แอปหน้าไอ้หอมเองพอเพิ่ม ที่เป็นทีหลังเนี่ยจะหายก่อนค่ะ ที่เป็นทีหลังหายก่อน ปรากฏการณ์ก่อน ก็คือโรคในอดีตโรคดั้งเดิมเนี่ยจะหายก่อนค่อยๆหายมาจนถึงโรคปัจจุบันอย่างเช่นพวกเป็นสิวเนี่ยแต่ว่าเขาเคยการเป็น เดี๋ยวให้อธิบายอีกครั้งดีไหมครับ So can you sequence about this one? Okay, the child is now 20 years old, so the person is 20 years. But from the history we know there was asthma, there was every month cold, sore throat, joint pain in the elbow. So we give the medicine, we give the constitutional medicine or the remedy. I talked yesterday constitutional or the remedy for the whole body, for the chronic problem because they have acne, a lot of acne. So we give the medicine and the patient go away and we say come in 1 month or 2 weeks. And then the patient after a few days during sleep, he feel the chest is heavy and they remember, oh, same like when I was child. เขาบอกว่าคนที่มาหาเขาเนี่ยสมมติว่าอายุ20 ปีแล้วตอนที่เขาเป็นสิวใช่ไหมครับแต่เวลาเขารักษาเนี่ยเขาก็จะถามลงไปมันจะมีอาการเยอะแยะเลยอย่างเช่นถ้าเขามีหอบหืดมีอาการเจ็บข้อเจ็บอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นมาในอดีตหรือเจ็บหน้าอกเป็นหวัดคอเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เวลาเขารับยาไปแล้วรักษาเนี่ยเขาก็จะให้ยาไปตัวหนึ่งพอเขากลับไปบ้านกินยาไปแล้วช่วงนึงเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกกลับไปถึงว่าอาการที่เขาเป็นหอบหืดเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาให้เขาเห็นก่อนนะครับคือเขาพูดถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวฟังเขาต่อนะครับ So this is the case if the disease was suppressed, antihistamine and so on and so on, suppressed, was not cured, suppressed in the childhood and so on and so on. So then they may experience, they have sore throat and the similar symptoms like they have in the childhood every month. And the sore throat was suppressed with antibiotics in the past. It was not cured, was suppressed. And the next
in 2 weeks they have joint pain again like they experienced with 10 years old. เขาบอกว่าอาการที่เกิดไล่จากตรงเนี้ยมันเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยเขาใช้ยาพวกแอนติไบโอติกมันไปกดทับมันไว้เฉยๆมันไม่ได้รักษาอย่างแท้จริงเหมือนไปหยุดมันชั่วคราวแต่กดทับมันไว้เขาที่เขาอธิบายถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราฟังต่อนะครับเราช่วยกันสรุปว่ามันหายจาก มันค่อยๆโผล่มาตั้งแต่ของเดิมสุดจนกระทั่งค่อยๆมา asthma start to begin the first symptom when it cure. It doesn't have to be, but the Herring say this is his observation and some of the homeopathic observation that he said this is the law from inside out, that something like we have problem, so maybe it comes on the skin, so we have some itch again. I don't want to make it complicated. In the dengue fever, I experienced something similar. I didn't take homeopathic remedy because I was in the jungle, there was no, and I had not the kit with me. เขาบอกว่าเขาไม่อยากทำมันยุ่งยากคือเวลาพูดอธิบายบางทีพอลงเยอะๆข้อมูลเยอะๆเราจะสับสนเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์อย่างเงี้ยในเรื่องของไอ้ไข้เลือดออกว่ามันเป็นอย่างนี้ทีนี้ไอ้ส่วนที่ว่ามันไล่ออกมาจริงพวกเราอยากแต่ตอนนี้มันเหมือนใจเราตั้งไว้ว่าอยากจะรู้ว่าอันไหนหายก่อนอันไหนถูกไหมครับตอนนี้พวกเราไปติดกับดักตรงนี้ละแต่เขาอธิบายเมื่อกี้คือหมายถึงว่าคนที่เป็นฟิสิเชียนเนี่ยที่เขาสังเกตเนี่ยเขาจดไว้ว่าเมื่อให้ยาภาพรวมไปแล้วผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการเก่าๆปรากฏขึ้นมาเริ่มจากเป็นขึ้นมาให้รู้มีเป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีที่มันจะเริ่มออกมาตามลำดับที่มันถูกกดไว้มันจะปรากฏให้คนนี้นั้นเป็นมีการจดตรงนี้ Yes. Okay. So we stay in the jungle and I start to have fever and I had no medicine. We had only rice to eat. So we boiled the rice with a lot of water and I drink the water only. I didn't eat the rice, I only drink the water. กินน้ำข้าวเท่านั้นเขาบอกว่าช่วงที่เขาป่วยเป็นไข้เลือดออกเนี่ยเขาอยู่ในป่าแล้วไม่มีอะไรกินนอกจากข้าวก็เลยต้มข้าวแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็กินแต่น้ำข้าวนะครับ Anyway, after 2 days, I start to get rash. เขาบอก2 วันหลังจากนั้นเขาเริ่มคันมีปุ่มอะไรต่างๆ All over the body, everywhere, and very itching. Everywhere I could คัน not. ไปหมด Everywhere itching. เริ่มเป็นลิงนะครับคือคันไปทั่ว And then it disappeared from the top. It disappeared on the head, but still here and still everywhere. The next few hours, I think half day, it disappeared from the arms. แล้วสิ่งที่เขาสังเกตพบก็คืออาการคันที่ว่าเนี่ยคันให้เยอะไปทั่วเนี่ยมันค่อยๆหายจากหัวลงไปพอไม่กี่ชั่วโมงต่อมาตามแขนตามไหล่ก็เริ่มลดลงด้วย Then it disappeared from the stomach and from the back. แล้วจากนั้นก็หายแถวหน้าท้องหายแถวหลัง And then it disappeared on the legs. แล้วก็ที่ขาก็หายไปด้วย And then on the feet. แล้วก็ที่ปลายเท้า ไปแล้ว ไป บ๊ายบาย ไปเลย บ๊ายบาย So I just want to say I experienced the law. It comes from inside out. Okay, itching, come back. And then from the top down. Bye. No. บางคนจะไม่เห็นกัน งั้นเขาบอกเขาก็อธิบายเจนเขาเป็นประสบการณ์ว่าจากบนลงล่างจากข้างในสู่ข้างนอก So it doesn't have to be like we have to experiment. If we have to experiment asthma again and skin disease, but we should say to the patient if they suffer in the past of this disease, maybe it comes. Maybe you have some problem because it was suppressed in the past, it was not cured. เขาบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องพยายามอธิบายให้กับผู้ป่วยให้เขาได้รู้และเข้าใจด้วยเพราะบางทีพอให้ยาไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมีอาการเก่าๆเกิดขึ้นคือมันเหมือนจะหายแต่มันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นอาการโรคที่ถูกกดทับไว้แต่เดิมไม่ไปวันนี้ Just simply to tell them maybe it may come, so don't try not to take any เขาบอกที่ต้องอธิบายให้รู้เพราะว่าอาการโรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็อย่าไปทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมพอไปนั่งกินยานี้เสร็จปุ๊บมีอาการโรคนี้ก็ไปคว้ายาเก่าๆหรืออะไรประมาณนี้มาใช้เข้าไป
because many times we take the medicine is not necessary. ก็บอกหลายๆครั้งที่เราบางครั้งที่เราหยิบยาขึ้นมากินบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปกินมันเป็นอาการที่มันย้อนขึ้นมาปรากฏให้รู้ให้เห็นแค่นั้นให้ปล่อยมันออกมา Again, we have to use our intelligence and wait. ให้ใช้ intelligence เขาบอกว่าให้ใช้ภูมิปัญญาความฉลาดที่จะรอคอยคือสังเกตแล้วก็รอคอย But if we are stupid, we go into antibiotics, so it's okay. ถ้าเราโง่เราก็จะไปซื้อยาที่ไบโอติกแล้วก็มาใช้รักษาโรคนั้นเลย But we may miss the chance. We may miss the chance to cure แต่ว่าเราอาจจะ because we suppress again. คือเราอาจจะสูญเสียโอกาสที่จะรักษาให้มันหายขาดเพราะเราไปซื้อยามากดทับมันลงไปอีก excellent very ถ้า good คน ที่อ่ะ ถ้าโรคจะหายมันจะหายจากหัวลงไปก่อนหัวจะเริ่มหายมึนแต่ถ้าคนที่ยังปวดหัวยังมึนหัวอยู่ก็แสดงว่าโรคยังเยอะ ใช่ like you She was mentioned that if you heal ก็จะได้หายจากหัวเลย ได้ if you still have headache it means that you have a lot of disease มันไม่ได้มีการหายจากขามันก็บนหัวนะหายจากขาแล้วนั่น Please, Herring say this is law for him. รอเขา But remember that something like this may exist or something like this exists, but it's not like every patient. I said 2 days ago, maybe 20% of patients experience this. เขาบอกว่ามันเป็นกฎของแฮร์ริงนะครับซึ่งคนหนึ่งเขาพบว่ามันประมวลแล้วมันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องใช้ได้อย่างนี้ตลอดทั้งหมดซึ่งพวกเราแต่ละคนอาจจะค้นพบกฎบางอย่างของพวกเราเองก็ได้แล้วก็เอามาเริ่มใช้ รอสาธิตกันรอสาธิต ส่วนใหญ่ก็เหมือนคนบ้า20%เนี่ยตาที่ใช้เป็นไป ครับประมาณสัก 20% ที่มันจะเกิดขึ้นตามแต่ละกฎที่ตั้ง Okay, this Dr. Praful Vijayakar is Indian, and he say the theory of suppression. This is very good book, very good book. theory of suppression เขา Yes. บอกว่าดร.ปราฟูได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเป็นทฤษฎีของการ สำหรับ กดหรือว่าเขาเรียกอะไรทำให้โรคมันหลบตัว แต่ไม่ใช่ทำให้โรคมันหาย แต่ทำให้โรคมันหลบซ่อน อันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง But this is really advanced. very advanced Yes, later on. But he mentioned that we should really observe some of the law. Sometimes it doesn't happen like from inside out and from the reverse, but some of them we should experience. ให้สังเกตมันอาจจะมีวิธีอื่น And he say in this book why and what we should observe. เขาบอกหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะก้าวหน้าแอดวานซ์มากเอาไว้ค่อยเรียนตามกันทีหลังแต่หนังสือเล่มนี้ก็ได้พูดถึงว่าให้สังเกตคือจำเป็นต้องสังเกตไม่ว่าจะเป็นกฎต่างๆเราจะเป็นต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้แต่ในหนังสือเล่มนี้จะบอกว่าทำไมถึงต้องสังเกตอย่างนั้นทำไมต้องทำอย่างนั้นก็จะบอกเหตุผลไว้ I just want to show you something, maybe it makes sense. ต้องการที่จะให้พวกเราดูอะไรบางอย่างเพื่อจะทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้น หรืออาจจะงงมากขึ้นก็ได้นะครับ ไม่เวลานะ So make it a little bit. Can you see? So if we suppress the skin, ectoderm. So if we suppress this, we come to endoderm. Liver, disease, such a disease. If we suppress this, we come to the next step. If we suppress here, we go to the next, tuberculosis. มันเป็นอาการถ้าเราไปกดทับโรคบางอย่างตอนเริ่มต้นไว้เนี่ยมันก็จะไปปรากฏโรคอีกชนิดหนึ่งแล้วไปกดทับโรคอีกชนิดหนึ่งไว้มันก็จะไปปรากฏโรคอีกชนิดหนึ่งเพราะมันไม่ได้รักษา แต่เป็นการทำให้มันหลบฝังตัวเข้าไปแค่นั้นเอง อันนี้เดินจิกแต่ละเม็ดมีความหมายนะ กินเข้าไปก็คือมันยังเก็บอยู่ Okay, let me explain more. yeah So if we suppress again, we come up. And if you,
So that's why he just want to say in this book and his theory, this is his chart. He say that if we really suppress all life, like we suppress with this medicine and with this kind of treatment, actually we will not be cured. It only it change to it disappears. It disappears from one point, but the mind is very logical. It's the best software we can have. เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นอาการที่ถ้าเราไปกดบางอย่างไว้มันดูเหมือนหายไปแต่จริงมันฝังตัวแต่จิตใจมนุษย์เนี่ยมันบันทึกข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ข้างในแล้วมันจะปรากฏออกมาภายหลัง So and the theory is that if we suppress the skin, so or the mechanism, if there is some disease inside of the body in the vital force, so the vital force of the intelligence inside push the disease to the less important organ. Like the skin, is it important but less important than the, let's say, heart or kidney or liver? อ๋อคือเวลามันมีโรคไม่เข้าใจไหมคือเวลามันมีโรคไว้แล้วเนี่ยนะในสมองเราเนี่ยมันก็จะปล่อยออกไปในออร์แกนที่มันสำคัญน้อยกว่าน้อยที่สุดน้อยที่สุดน้อยที่สุดคือว่าเวลามีโรคเนี่ยเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมมันเป็นเขาก็จะผลักไอ้โรคนั้นนะให้ไปออกไปที่อวัยวะที่มันสำคัญน้อยกว่าไปเรื่อยๆเช่นผิวหนัง เช่น น้อยกว่า skin is less important เช่นผิวหนังมีความสำคัญน้อยกว่าเขาก็จะผลักให้มาเกิดที่ผิวหนังเนี่ย So if we suppress the skin, there is no chance for the intelligence say, okay, I shift the disease to another organ which is a little bit more important than the skin, but still is not. Yeah. คือเป็นลักษณะว่าคือพลังชีวิตของเราหรือไอ้ตัวเมมโมรี่ฮาร์ดดิสก์ในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันคัดเลือกแล้วอะว่าโรคแรกที่จะเกิดให้ไปเกิดที่จุดที่ส่วนอวัยวะที่มันสำคัญน้อยที่สุดก่อนแต่พอเราไปปิดกั้นมันตรงนั้นไปกดทับมันไว้มันก็เลือกที่สำคัญน้อยลงมามันจะถัดเข้าไปเรื่อยๆคือถ้ากดทับมากๆเนี่ยมันก็จะไปปรากฏในอวัยวะสำคัญ Okay, don't go too far. I just want to say, what happened. เขาบอกอย่าเพิ่งไปลึกนะเขาก็พยายามจะเอาอะไรมาสื่อเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อน So we can see it a little bit here. You see, this is the embryo when we're born. So those are the organs. So this is the skin, number one, and then it shifts, and it shifts, ราคาน้อยสุด and shifts, and แล้วก็ shifts. แพงขึ้นเรื่อยๆ หัวใจแล้วมาไตแล้วก็มาสมอง brain is the most important Yes, of course. mind brain mind So if we suppress, we end up with Alzheimer disease. We sit like this. แผนผังอันนี้นะครับคือเขาก็พยายามทำขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าอันไหนสำคัญก่อนหลังนะครับซึ่งผมคิดว่าการเขียนชาร์ตนี่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในการสื่อความรู้นะครับครับ so let it go in the skin before go to brain Yes. ก็ปล่อยให้มันออกเลยที่ผิวหนังเพราะไม่งั้นมันจะกดไปเรื่อยๆจะถึงสมองเราในที่สุดซึ่งเราจะแย่มากแล้วก็สั่นเป็นแอนไซเมอร์อะไรเลยโทษนะทุกวันนี้เราอาจจะไม่รู้ถึงขั้น ใช่ แล้วก็ได้ ใช่เราอาจจะถูกกดจนถึงอะไร ข่าวร้ายนะว่าไอ้เนี่ยที่เขาพูดถึงไบแอซิดเนี่ยมันมาตั้งแต่พ่อแม่บุตรย่าตายายที่เป็นโรคและกินแอนติไบโอติกเนี่ยมาถึงพวกเราเวลาซักประวัติเนี่ยซักไปถึงแต่นี่รู้ไว้ก่อนไม่ได้สอนคำว่าไมโครซึมนะครับเราก็ได้รู้เพิ่มขึ้นว่าจริงๆมันเป็นตัวที่เป็นกรรมพันธุ์จริงๆเป็นสรีรพันธุ์ที่ถ่ายทอดจากรุ่นพ่อรุ่นแม่มาถึงลูกได้คือมันกดทับมาตั้งแต่อดีตแล้วไม่ใช่แค่ปัจจุบันนะครับยกมือไม่ใช่สมัยนู้นไม่มีแอนติไบโอติกShe would like to look at the chart again. Yes, I understand, but we should continue with the simple things. เขาบอกเขาเข้าใจนะแต่ขอให้เราเริ่มจากสิ่งง่ายๆไปก่อนได้ไหมเขาไม่ให้เรานะจิ๋วจดไปแล้ว เวลาที่เราเดี๋ยวมันลอกแบบให้มาหาเราเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจไม่เป็นไรอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการเป็นข้อดีที่ทำให้เรามองเห็นแล้วว่ามันไปสัมพันธ์
อาจารย์นี่เลย แต่ก็ไม่ต้องลงในตอนนี้ พวกเราพวกละเอียด รู้กันด้วยอาจารย์รู้ภาษาอย่าไปเกินได้เรา คือผมแปลของคุณปัทมวดีให้กับเขาฟังนะครับว่านี่พี่ยกภาพเมื่อกี้มาให้เราดูทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องสัมภาษณ์ผู้ป่วยลงลึกไปขนาดนั้นเขาบอกว่าใช่เข้าใจนั้นได้ถูกต้องเลย And don't worry, all I know and all I have, I will share with you, but step by step. เขาบอกว่าอย่ากังวลนะ สิ่งที่เขามีความรู้อยู่เขายินดีที่จะเอามาแบ่งปันพวกเราทั้งหมดแต่ขอให้ไปทีละขั้นนะครับไปทีละขั้น ใจร้อน งั้นค่อยๆกดโลกไว้ทีละขั้นนะครับเพราะเรากดมาเยอะแล้ว อดทนรอคอย be patient Question? no be patient Oh yes. wait Yes. until the time like you teach me Even with the, you know the word patient, and you know the patience. If you have patience, konkai. คนไข้ เขาบอกศัพท์สองคำนี้ออกเสียงไม่เหมือนกัน passion กับอะไรนะที่แปลว่าคนไข้กับอดทนน่ะมันใกล้เคียงกันมาก In English, it's the same. It's a similar. Patient must have patience. So that's why when we give the medicine, we must be patient and wait. Not to change too much the medicine, not to give too much the medicine. Wait. Use the brain. You see this because it's very important. You see. เขาก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าศัพท์ภาษาอังกฤษ2ตัวเนี่ยแพชเช่นเนี่ยมันใช้คำเดียวกันคือออกเสียงมันใกล้เคียงกันมากก็คือผู้ป่วยจำเป็นต้องอดทนนะครับแพชเช่นผมไม่แน่ใจว่าเขียนเหมือนกันไหม เขียนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเปรียบเทียบว่าคนที่จะมาเป็นฟิสิเชียนหรือเป็นหมอทางโฮมิโอแพทเนี่ยจะต้องมีความอดทนในการที่จะให้ยาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ต้องอดทนรอคอยดูแล้วก็สังเกตอย่าเปลี่ยนยาเร็วและบ่อยนักนะครับอันนี้ก็คือเขาเปรียบเทียบเพื่อให้พวกเราจดจำได้ Excuse me would you please say it again the patient the way that in two meanings so we can catch up and then we can say pronounce it, the correct pronunciation would you please You mean in English? yes Okay. How to pronounce for the sickness เขียนได้เขียนเขียนเหมือนเพียงแต่ว่าออกเสียงเท่านั้นที่มา ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วเขียนผู้ป่วยนี่เขียน writing is the ผู้ same ป่วยก่อน อะไรแกเขียนไม่เป็นได้ไง เขียนได้เขียนเลย ผมก็เขียนไม่ถูก เขียนเหมือนกัน เขียนเหมือนกันใช่ไหม P A T I N T I think writing is the นี่เท่า same กับผู้ป่วย แล้วก็เขียน ผู้ป่วยตัวเล็กก็ได้ภาษาไทยตัวเล็กก็ได้ I think writing is the same yes คนไข้แล้วก็อดทนนะอดทน T N C E อ๋ออันนั้นมันคือคำนามกับ adjective เท่า อ นั้น ด เอ ท ง นอดทนภาษาดังนั้นรู้แล้วคนไข้ กันแต่ว่าไอ้ I E N C E I ก่อนค่ะ P I ก็เหมือนกันแดง You see? เพียงแต่อันหนึ่ง adjective อันหนึ่ง noun B I P. I ก่อน E นั่นน่ะT I N C แต่คุณบัตร patient ที่ลงท้ายด้วย T นี่แปลว่าอดทนก็ได้เป็น adjective be patient ก็คือ Small, very small. ความอดทนอันนี้คือความอดทน No, but it's very similar. similar Patience. patience Patience. ออกเสียง A นะครับ patience And patient. patient สั้นกว่า but the first syllable is the same The first patient is the konkai. no I mean the first syllable of each word is the same Yes. The end is a little bit different. Patient and patience. patient and patience Patient patient and patience. patience To be patient. to be patient You be patient. but patience that one is No.
the down one, the patient Patient. see. Yeah. This one is a noun. Is a noun. And then is a adjective, is a patient. Patient. The same, right? Yes, yes, to be patient. So when I say be patient, it's correct. Yes, to be patient. Yes. But patient is the Oh, first no, one, it- patient. But to be patient, like patient, to be patient, be patient. When you say about the sick person, you don't have the ending sound. No, you have patient. Patient. Yes. Patient Patient and patient. means the auton. Patient and patient. Yes. ใครมีท็อปจิ้งหรีดบ้างอ่ะนักเรียนใครมี ไม่เป็นไรเอาไปเรียนทีหลังเถอะ Be patient. โอเคค่ะบีเปเชนโอเคนะ ข้างบนกันไหม But it comes from the same root, same